ไปดีพี่น้องแล้วเด้อมาได้กินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีสบายดีพี่น้องมือหนึ่งก็มาพอกันอีกแล้วครับผมกับเมนูตึ๊ดๆกันนะเอาเลยนี่ทุกคนอุ้ยอยากชิมเอาไหลแตกเสียงมันเห็นแบบว่าไฟทันทีเลยแต่ผมแสงแม่เมื่อนี้ก็จะมีกับข้าว ข้าวเหนียวซื้อมา คนเหนียวฮ้อนๆแล้วก็ผมมีกับหมูมะนาว เดือดร้อย มือนี้ก็คือหาอาหารในพี่น้อง ที่อาหารอาหารได้หมดเลย มือนี้นั่งกันอยู่สองคนเนาะคนละ เขาไม่อยากใส่เนื้อ จ้ามือนี้เขาก็จะมีผักออร์แกนิกเนาะทุกคนนี่ก็จะปลูก นี่ เอง นี่วันนี้ไปเลาะไปยางเบิดมือได้แบบนี้เลย เออ ได้เลยจ้า ของแข็งของแข็ง สวยบ่จ้าสวยบ่ อันนี้คือของแข็งเลยพี่น้อง อันนี้ถ้าเจ้าให้มา นี่เขาก็จะมาห่อกันแบบนี้เนาะ กับน้ำเจลแบบนี้นะน้ำเจลห่าง เดี๋ยวค่ะต้องไปจับในวันนี้ดีกว่า เอาอะไรเนี่ยเด้อของใส่เด้อ เอา เพราะว่าอย่างเป๊ะๆก็คัก เอาไว้เพื่อน คักนี่พี่น้องเลยเป็นเองเป็นลงบ้าเหมือนกัน ใจหิวเขาอุ้ยอยากยกพี่น้องตอนนี้ไงเลยเอาตัวกรอบดูฟังเสียงตัวกรอบว่า เขาแค่มันค่ะก็คือยินแต่เสียงรถนั่นนะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัย เราไม่กินอาหารแล้ว เดี๋ยวเพิ่งอาหารนะคะคนเล็กอยู่จ้ะ น้ำตาลเลยมันร้ายแม่นะคนที่ไม่กินอะไรนี่ครับอันนี้พอแม่นะทุกคนคือคนปลูกเองเนาะเอาไปคนไทยมากเนาะไปลบมาเองกับมือนี่กระเป๋าให้ไว้ซื้อมาให้พวกไทยดีเก็บไว้พวกไทยพวกไทย
โทรหาเมีย ยังเลยโถพอเลยนะโถหันลงไปวิ่งติด ข้าวข้าว คนเป็นจับมือ หักเลยแถบนะ แถบจ้ะ เอาไปเจอ ต้องกินอะไร ไปเจอกับแตกกันนะเอาไปจาก แกไม่ถึงใจจะบอก ตั้งแต่เมนูออกมาดูไอ้เจ้าของ ถ้ากินอะไรก่อนแบบ มันร้ายฮะกำก็เต็มถาดนกพักกับนกหรอหลังมือ เราลงมือ พักก็บอกพักก็จะมาเข้าหัวไป เรียบเด็ดเด็ดอันนี้ อะไร เสียค่ะเสียเนี่ย เดี๋ยวเอาพักก็รักบอกไผ่เนี้ยมันบุก ที่มันที่บอก เดี๋ยวเราเนี่ยมันเป็นเสียงสวนบอก ที่มันเป็น ขันเนาะเห็นมันเป็นซองอ่ะมันก็เลยเป็นอย่างเด็ดซองน้ำ น้ำมันกรอบกรอบกรอบ เดี๋ยวใส่ขึ้นเต็มมัดเลยนะแบบว่าโอเคเราทุกคนเนี่ยขอตัวเตรียมกันนะครับขอตัวไปกินก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆแล้ว ครับสวัสดีจ้า